ศึกออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราอยากทำคืออะไร อยากมีผัวเลยครับอยากมีผัวเลยครับ จริงเหรอพูดเล่นเลย เอา นะ เลยก็ออกมาในโลกคารวะแล้วก็อยากลองเอาเขามีความรักกันยังไงคารวะ เราก็เป่งเลยนะเราอะ หิวเลย จิตใจเปล่งปลั่ง บำเพ็ญพจน์มาตั้ง18 ปีแม่ไม่เคยดูหนังจีนเหรอ ดู เราไปอย่ามาทางพญางูขาวเลยไปบำเพ็ญถ้ำมา18 ปีเจอผู้ชายทีเดียวแบบหลุดเลย ปีหนึ่งหนูเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้อะหนูว่าหนูเยอะแล้วนะไม่ใช่หนูไปดูกลับไปดูภาพเก่าๆ ไม่เป็นไรหรอกถ้าจะแบบว่ามีนมผ่ากีเพราะอะไรรู้ป่ะใส่วิกนี่ก็รับยากที่สุดแล้วล่ะ ยังรับกันได้เลย จนช่างแต่งหน้าหนูแบบแซวหนูว่าไม่รู้ว่าจะสงสารหนังหัวหรือหนังหน้า หน้าพูดอย่างนี้เลย ผู้ชายหน้าไม่ดี อินบ็อกซ์มาไม่เห็นเราสงสารเลยนะแพรรี่ โลกจะใจดีเสมอถ้ามึงหน้าตาดี โลกจะใจดีเสมอถ้ามึงหน้าตาดี